ไปเที่ยวปีใหม่กับคุณแม่ของสาวเบลล่าแล้วเขาอวยพรอะไรไหมก็อวยพรปกติครับเรื่องงานเรื่องสุขภาพซะส่วนใหญ่แล้วเรื่องความรักล่ะเรื่องนี้ไม่ต้องอวยพรก็ได้ครับมีของฝากอะไรไหมอ๋อไม่หรอกครับเราดูแลกันอย่างดีที่สุดแล้วและนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของพระเอกชื่อดังครับอย่างหนุ่มเบียร์สุกลวัฒน์คณารสที่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้ครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ